พร้อมถ่าย อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบเป็นสัตว์น้ำนะครับสัตว์น้ำมันก็จะนิ่มๆหน่อยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสาหร่ายทะเลนะครับสัตว์น้ำจะมีสาหร่ายทะเลแล้วก็ปะการังนะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าอันแรกเป็นกุ้งล็อบสเตอร์นะครับมันก็จะแบบเป็นเหมือนกุ้งล็อบสเตอร์นั่นแหละครับแล้วมันก็จะนิ่มๆหน่อยครับส่วนต่อไปม้าน้ำนะครับตัวม้าน้ำก็ขยับหางได้นะครับอย่างนี้ก็จับขยับได้นะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวปูนะครับปูก็จะแบบมันก็จะขยับได้ง่ายหน่อยนะครับก็คือตรงตัวมันค่อนข้างนิ่มนะครับส่วนต่อไปปลาดาวนะครับปลาดาวก็จะแบบมันก็จะแบบว่าสามารถจับตรงนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วอันต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับปลากระเบนครับปลากระเบนมันก็จะแบบสีเหลืองๆประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นปลาฉลามนะครับฉลามตัวนี้นะครับมันก็จะแบบหางก็ขยับได้นะครับส่วนตรงท้องมันก็จะนิ่มๆนะครับแล้วมันก็จะมีลายจุดกับคีบอย่างนี้ที่ขยับได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นวาฬเพชฌฆาตนะครับมันก็มีปากอ้าได้นะครับเอานิ้วแหย่เข้าไปก็ได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคีบกับหางนะครับก็ขยับได้เหมือนกันแล้วตรงนี้ก็คีบอีกที่นึงก็ขยับได้เหมือนกันนะครับต่อไปก็เป็นอันนี้นะครับฉลามหัวค้อนครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือก็หางกับคีบก็ขยับได้เหมือนกันนะครับตรงท้องก็จะดูนิ่มๆหน่อยครับแล้วก็ตรงหัวก็จะเป็นเหมือนฉลามค้อนเลยครับฉลามหัวค้อนนะครับ